เศรษฐกิจแบบนี้ต้องหาอาชีพเสริม เรียนดัดขนตางบ0 บาท ชัดเฉียบเรียวมีอยู่จริง อยากรู้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เศรษฐกิจและสถานการณ์โลกแบบนี้เปิ้ลเห็นว่าทุกคนคงต้องการงานเสริมซึ่งเป็นงานที่ไม่ต้องฝ่าฝูงคนเยอะๆเลยเอาคลิปที่เคยสอนดัดขนตาออนไลน์มาแชร์ให้เพื่อนๆดูไปชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะครูเปิ้ลนัชชา from page in ร้านนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องดัดขนตากันเนื่องจากคลิปนี้ได้ทำมาหลายปีแล้วบางช่วงของวิดีโออาจจะมีการสอดแทรกข้อมูลเพื่ออัปเดตให้ทันสมัยมากขึ้นไปชมกันได้นะคะเรามาดูกันว่าดัดขนตาเนี่ยต้องมีอะไรบ้างตัวน้ำยาอยู่3ขั้นตอนเนี่ยเราจะให้ดูตอนที่เราทำนะแล้วก็ตัว iPad ก็ตัวกาวที่สำคัญคือซิลิโคนต่างชาติเนี่ยเขาใช้ซิลิโคนมีไซส์ S M L เนี่ยสำคัญมากแล้วถ้าเราเลือกไซส์ที่ถูกต้องนะขนตาลูกค้าจะสวยมาก S M L ก็คือตามความสั้นยาวเลยค่ะอย่าลืมตัวนี้ด้วยตัวนี้เอาไว้สำหรับแอพพลายสำหรับทาครีมก็คือไมโครบัชแล้วก็อาจจะมีน้ำไว้1 แก้วน้ำสะอาดนะคะเพื่อสำหรับแก้ไขเหตุฉุกเฉินที่มันอาจจะเกิดขึ้นระหว่างที่เราทำทรีทเมนต์เพราะว่าลูกค้าบางคนอาจจะเกิดแสบระคายเคืองเราก็ใช้น้ำตัวนี้นะกับสำลีชุบแล้วก็เช็ดได้นะคะทันท่วงทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตั้งแต่แรกทำอย่างไรอันนี้เลือกมาให้ลูกค้าแล้วก็คือเลือกไซส์ M เนาะแล้วเราก็มาเตรียมตัวติด iPad นะคะ iPad ก็คือสำหรับไว้แยกขนตาล่างกับขนตาบนเนาะให้มันไม่ให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นให้มันไม่ติดกันนะคะแต่อันนี้ไม่ซีเรียสเท่ากับการต่อขนตานะคะรบกวนลูกค้าลืมตาด้วยนะคะโอเคลืมตาค่ะเราสามารถใช้ iPad ที่เป็นหลับตานะคะที่เป็นตัวบำรุงได้ด้วยนะคะลูกค้าก็จะได้รู้สึกว่าโดนบำรุงเราก็ดูด้วยนะคะเช็คขอบตาด้วยว่าเอ๊ะมีขนตาอยู่ขนตาบนอยู่ใต้ iPad ไหมถ้าไม่มีไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องติดใกล้มากต่อไปตัวสำคัญเลยก็คือกาวกับซิลิโคนขั้นตอนแรกคือทากาวกับซิลิโคนเลยค่ะไม่ใช่ทากับตานะทากาวกับซิลิโคนก่อนนะคะแล้วก็รอสักพักเนาะให้มันไม่เปียกมากนะคะแล้วก็ติดกับตาวิธีติดต้องติดให้ใกล้ขนตามากที่สุดนี่คือขอบขนตาเนาะต้องติดให้ใกล้กับขอบขนตาให้มากที่สุดเราต้องลุกกินทำนะคะถึงจะชัดเจนติดปั๊บเราต้องระวังขนตาเข้าไปอยู่ข้างในด้วยนะคะถ้าขนตาไม่ได้ทำแค่เส้นเดียวมันจะดูแปลกแยกมากเลยติดนะคะติดต้องบอกลูกค้าว่ามันจะรู้สึกตึงๆหน่อยนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราไปดึงผิวหนังกับขนตากดไว้ประมาณสักนับถึง10อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนถ้าเกิดผิวหนังลื่นมากๆอย่าลืมคลีนก่อนนะแล้วก็กดนานหน่อยแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งไม่ต้องห่วงกาวนะคะใช้กาวแต่พอดีแต่ว่าไม่ต้องเยอะหรือไม่ต้องน้อยคือบางคนก็ใช้น้อยเกินไปไม่ติดนะคะไม่ติดนี่ถ้าเกิดทำอยู่หลุดนี่เรื่องใหญ่นี่นะคะแล้วเราก็ติดลงไปใกล้ที่สุดต้องเช็คดูก่อนนะโอเคใกล้ขอบตากับขนตาที่สุดเห็นไหมคะจะมองไม่เห็นเลยว่าแทบจะไม่เห็นเลยว่ามีส่วนแยกติดมันเข้าไปติดแล้วก็กดหน่อยนะคะบอกลูกค้าด้วยเสร็จแล้วเราก็ทากาวนะคะลงบนซิลิโคนเหมือนกันคราวนี้เราจะดึงขนตาขึ้นแล้วนะคะวิธีการดึงขนตาขึ้นต้องดึงใช้ทวิสเตอร์ช่วยหรือว่าจริงๆมันจะมีตัวสำหรับรีดเหมือนกันนะแต่ว่าครูไม่ค่อยชอบใช้ดึงขึ้นแบบนี้นี่เราสามารถกดตาได้นะกดในเบ้าตาปุ๊บมันจะขึ้นมาให้เราเห็นไหมต้องดึงขึ้น
ไม่ต้องห่วงนะว่าอันไหนยังไม่ติดลองทำให้หมดก่อนเพราะเราทากาวไปแล้วช่วงนี้ลูกค้าจะรู้สึกเหมือนเราอะดึงขนตาลูกค้านะคะต้องบอกลูกค้าว่าเราดึงมันจริงๆแล้วคือเราดึงค่ะแต่ว่ามันจะแค่นิดหน่อยเต็งๆต้องระวังด้วยนะว่าขนตาเส้นไหนอะถ้ามันเฉียงอะเราต้องแก้มันเนี่ยถ้ามันเฉียงอย่างเงี้ยต้องแก้มันถ้ากาวแห้งทาได้นะคะไม่ต้องกลัวแต่ว่าทาให้เรียบๆนะอย่าไม่ใช่ว่าทาให้กาวมันหนาแบบเป็นก้อนๆเห็นไหมเอ่ยทาขึ้นแล้วก็ต้องจัดระเบียบมันด้วยนะลูกค้าต้องดูลักษณะขนตาลูกค้าด้วยนะอย่างลูกค้าท่านนี้ขนตามีความแข็งตัวเหมือนเป็นเส้นใหญ่อะเนาะขนตาเส้นใหญ่หน่อยนึงเพราะฉะนั้นเวลาเราทิ้งน้ำยาเราควรจะทิ้งไว้นานหน่อยนะคะประมาณนี้จากนั้นด้านนี้เสร็จแล้วก็มาทาด้านนี้เดิมกดนะคะถ้าเรามองไม่เห็นกดขึ้นมาเพราะว่าถ้าเราไม่กดเราจะไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่สามารถพับขนตาขึ้นมาได้เรียบร้อยถ้าเราทำตรงนี้ไม่เรียบร้อยนะขนตาจะดูแบบหักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เรียบๆเนาะดูได้นะคะนี่ปลายตาก็สำคัญมากไม่ต้องแบบอยากจะแบบเฉียงปลายก็เลยต้องทำไปเฉียงๆไม่ต้องทำเฉียงๆนะคะเราทำขึ้นมาตรงๆนะคะถ้าเราไปทำแบบแนวแบบเฉียงมันจะไม่งอนนะคะมันจะนอนลงไปเลยเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวมาลงน้ำยากันเลยค่ะแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนแรกจะเป็นน้ำยาสีชมพูเราก็แค่ทาลงบนขนตาแต่ไม่ได้ทาหมดทั้งหมดของขนตานะเราจะทาช่วงที่เราอยากให้มันพับขึ้นคือช่วงนี้กดให้ดูนะคะก็คือช่วงตัวพับของตรงที่เราจะให้มันงอเหมือนที่เราดัดขนตาเราอยากให้ตรงไหนงอเนาะและก็กดลงแท็บก็คือกดแตะลงไปแต่ไม่ใช่แบบแตะแรงๆให้ขนตามันหลุดตามมาด้วยนะแค่ทาตรงนี้แล้วก็แท็บให้มันเหมือนแบบให้ดันตัวครีมลงไปอะค่ะตัวโซลูชันลงไปเนาะขนตาคนนี้หนาหน่อยอาจจะต้องไว้13 นาทีนะคะปกติเราจะไว้ขนตาประมาณ9 จนถึง13 นาที13 นาทีคือสูงสุดนี่นะคะเห็นไหมแต่ห้ามโดนผิวหนังเราต้องทาให้กดลงไประหว่างตัวผิวหนังกับตัวซิลิโคนที่เป็นช่องนี้นะคะกดลงไปถ้าเราทำถูกที่นะคะเราไม่ต้องใช้ตัวครีมเยอะเลยเราใช้แค่นิดเดียวตรงนี้อีกนิดนึงต้องทาให้ทั่วนะคะแต่ไม่ต้องเยอะมากกดได้นะคะตาลูกค้าแต่ว่าเราจะรู้น้ำหนักมือตัวเองถ้าเราลองกดแบบว่าแบบตั้งใจค่ะไม่แบบกดแบบกลัวกล้าถ้ากดแบบกลัวกล้าแล้วเนี่ยเราจะทำให้ลูกค้ารำคาญและเจ็บด้วยให้ทั่วเราก็จับเวลา13 นาทีนะคะ13 นาทีผ่านไปนะคะสำหรับลูกค้าคนนี้เราก็มาเช็ดตัวที่เป็นตัวเพิ่มมิ่งออกเนาะพอหลังแล้วที่เราเช็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำตัวที่2เหมือนครั้งแรกเลยนี่นะเป็นสีฟ้าแถบนะคะตรงที่เป็นสีชมพูที่เราแถบในครั้งแรกเราต้องถามลูกค้าด้วยนะว่าลูกค้าโอเคไหมข้อควรระวังของคนที่จะมาดัดขนตานะคะเวลาคนตั้งครรภ์ฮอร์โมนจะมีผลต่อวงจรของผมหรือขนในร่างกายนะคะอาจจะทำให้มีผลต่อการรับบริการลิฟติ้งขนตาได้นะคะซึ่งการลิฟติ้งอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรหรือไม่ได้ผลเลยอีกอย่างสารเคมีในโซลูชันนะคะมีผลต่อความละเอียดอ่อนของการตั้งครรภ์
ดังนั้นคนที่ตั้งครรภ์หรือคนท้องนะคะ ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อน หรือถ้าไม่มั่นใจไม่ควรจะเข้ารับการบริการนะคะ และอีกประเภทที่ต้องระวังนะคะ คือคนที่แพทย์สั่ง เช่น คนที่รับการรักษาด้วยคีโมอยู่นะคะ เราควรจัดทำใบคอนซัลท์ให้เป็นลายลักษณ์อักษร ว่าลูกค้าเข้าใจกับสิ่งที่กำลังเข้ารับบริการอยู่นะคะ ในใบควรมีรายละเอียดดังกล่าวที่กล่าวมาด้วย และให้ลูกค้าเซ็นรับรองว่ายินยอมและเข้าใจจริงๆณวันที่นั้นๆนะคะ แล้วขั้นตอนนี้จับเวลาอีก10 นาทีค่ะ ส่วนใหญ่ขั้นตอนเซตติ้งเนี่ยเปิ้ลจะเอาแค่10 นาทีเท่านั้น แต่ว่าถ้าบางคนเราอาจจะบวกลบ2อะนะคะก็คือ13เราก็อาจจะตั้ง11อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็เก็บรายละเอียดนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วน้ำยาตัวต่อไปเป็นตัวบำรุงนะคะ nourishing เพราะว่าเราใส่สารเคมีเข้าไปเราก็ต้องบำรุงนิดนึงไม่งั้นผมจะแห้งเนาะตัวต่อไปจะเป็นใสๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเห็นไหมเป็นน้ำๆหน่อยทำให้มองเห็นนะเราก็จุ่มลงไปเลยทาเหมือนกันอันนี้ทาได้ทั้งหมดเลยนะคะทาได้ทั้งหมดของขนตาเลยทาแต่ว่าไม่ต้องไปรุนแรงกับมันมากนะพับค่อยมันไปให้มันทั่วก่อนคือเราจะทิ้งไว้ประมาณ2 นาทีค่ะแต่ว่าในระหว่างที่ทิ้งเราจะต้องเอามันออกก่อนไม่งั้นมันจะติดเพราะว่าตัวนี้มันมีความเป็นออยล์นิดนึงเราก็ทาให้ทั่วแล้วก็เอาออกก่อนเนาะนี่เห็นไหมมันจะออกง่ายไม่งั้นเราจะเอาออกยากนะคะออกก่อนนะคะกดนิดๆหน่อยๆนะมันก็ออกแล้วเพราะตัวน้ำยามันเป็นลื่นๆนิดหน่อยเราก็เช็ดไปด้วยถ้าเราจะทำให้มันลูกค้าลืมตามาแล้วว้าวก็ต้องทำให้มันสะอาดนะคะจริงๆบางที่เขาอาจจะใช้กระดาษสำลีชุบน้ำแต่ว่าพอสำลีชุบน้ำแล้วเนี่ยคือถ้าโดนน้ำแล้วเนี่ยน้ำยามันจะเหมือนแบบดรอปลงนิดนึงอะค่ะไม่ล้างนะคะคือมันจะมีบางยี่ห้อสามารถล้างได้เราใช้คัตเติ้ลบัดชุบน้ำนิดหน่อยนะคะซับกระดาษทิชชู่ให้มันแค่ชื้นๆแล้วช้อนเข้าไปช้อนแล้วก็หมุนเพราะว่าถ้าเราดึงเลยเนี่ยลูกค้าเจ็บนะคะใส่เข้าไปนะคะแล้วก็หมุนอย่าลืมนะคะว่าต้องมีความชื้นนิดนึงแห้งๆติดนะคะหมุนนี่นะคะประมาณนี้นะปกติจะดึงตัว iPad ออกเลยแต่ว่าบางทีถ้าเราดึงปุ๊บต้องบอกลูกค้าด้วยว่าอย่าเพิ่งลืมตาเพราะลูกค้าอัตโนมัติปุ๊บดึง iPad ปั๊บลืมตาเลยอย่าเพิ่งลืมตานะคะจะดึง iPad โดยปกติธรรมชาติของคนนะคะพอลืมตาปั๊บก็จะกระพริบตาเมื่อเรากระพริบตานะคะร่างกายจะผลิตน้ำตาทันทีเมื่อน้ำตาผสมกับโซลูชันนะคะจะทำให้ลูกค้ารู้สึกแสบเพราะฉะนั้นเราควรบอกลูกค้าก่อนว่าอย่าเพิ่งลืมตาจนกว่าเราจะบอกนะคะคราวนี้ก็ทำความสะอาดค่ะเราก็ต้องใช้คัตเติ้ลบัดทำความสะอาดรอบๆหน่อยนะตัวนี้ชุบน้ำโน้มบัดมาแต่ว่าทำความสะอาดแค่ผิวหนังเฉยๆปกติเราสามารถเป่าให้แห้งได้หรือรอให้แห้งธรรมดาก็ได้นะคะแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ปาดหวีให้ลูกค้าแยกๆแตกๆหน่อยต้องซักให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วเราก็ให้ลูกค้าลืมตานะลองลืมตาสิคะเป็นไงบ้างเคืองไหมเอ่ยไม่เคืองนะคะนี่คือวิชาชีพที่คุณสามารถใช้ได้ทำงานอยู่บ้านก็ได้สามารถทำมาหากินได้แบบสอนลูกสอนหลานได้เลยนะคะยังไงเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย